อาจจะเคยสังเกตเห็นตามท้องถนนหรือว่าสื่อต่างๆว่าชาวเอเชียจะมีหนวดกันกระจุ่มกระจิ๋มเป็นไรหนวดเขียวๆอ่อนๆบางๆในหลายคนก็มีเพียงตรงส่วนหนวดและเคราตรงคางเท่านั้นไม่ได้มีเคราตามสันกรามยาวมาถึงแก้มมากมายแบบของพวกฝรั่งผิวขาวตะวันออกกลางหรือว่าแอฟริกันทำไมล่ะจะบอกว่าบ้านเขาอากาศหนาวกว่าบ้านเราก็เลยต้องมีขนเยอะเหรอแต่ว่าแอฟริกากับตะวันออกกลางบางส่วนก็ไม่ได้หนาวนะถ้าใครเคยสงสัยอะไรแบบนี้วันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะมนุษย์เรามีความแตกต่างกันในหลายๆด้านอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสีผิวความสูงสีตาหรือว่าภูมิคุ้มกันแต่โดยบางส่วนก็เป็นผลมาจากการคัดสรรของธรรมชาติที่ทำให้เรามีวิวัฒนาการแตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาคและคำถามที่ว่าทำไมชาวเอเชียถึงมีขนน้อยก็เป็นหนึ่งในหลายๆคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างนี้ตลอดมาถ้าตอบสั้นๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าชาวเอเชียของเรามีลักษณะทางเพศชายน้อยกว่าเผ่าพันธุ์อื่นหรือก็คือมีความทนทานต่อฮอร์โมนเพศชายค่อนข้างมากกว่านั่นเองหรืออาจจะเป็นการกลายพันธุ์ของยีนหรือการปรับตัวเข้ากับภูมิอากาศหนาวเย็นและเสื้อผ้าที่ใส่เพื่ออบอุ่นร่างกายตั้งแต่สมัยโบราณความเป็นไปได้ก็มีไม่จบไม่สิ้นค่ะซึ่งก็มีทฤษฎีน่าสนใจที่เราเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะทฤษฎีที่ 1 อิทธิพลจากภูมิอากาศและสภาพแวดล้อมมาเริ่มกันที่กลางทะเลทรายกันก่อนเลยค่ะลองจินตนาการถึงเนื้อสัมผัสอันหยาบกร้านชวนระคายผิวของทรายนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเผ่าพันธุ์ที่อยู่แถบทะเลทรายจึงต้องมีขนก็เพื่อเอาไว้ปกป้องร่างกายจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยทรายนั่นเองค่ะในทางกลับกันชาวเอเชียตะวันออกกลับมีขนตามร่างกายน้อยซึ่งก็อาจเป็นผลจากสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันในอดีตมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่อนข้างมากทั้งเปลือกโลกและยุคน้ำแข็งต่างๆอากาศในสมัยนั้นก็จะเย็นกว่าตอนนี้มากๆเลยและส่งผลให้หลายๆบริเวณของทวีปเอเชียมีอุณหภูมิหนาวเย็นกว่าส่วนอื่นค่ะถ้าหากต้องอาศัยอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่หนาวเหน็บมีหิมะตกมีน้ำแข็งการมีขนมากมายตามร่างกายก็รังแต่จะทำให้น้ำมาเกาะตามร่างกายแล้วก็แปรสภาพเป็นน้ำแข็งค่ะและแน่นอนว่าเราคงไม่ต้องการให้มีน้ำแข็งมาเกาะอยู่ตามตัวเราแน่เพราะมันไม่ทำให้อบอุ่นเอาซะเลยและถ้าหากเราต้องการใส่เสื้อผ้าหรือว่าห่มอะไรหนาๆเพื่อปกป้องเราจากอุณหภูมิหนาวเย็นข้างนอกการมีขนก็รังแต่จะทำให้การดูแลความสะอาดเมื่อใส่เสื้อผ้านั้นเป็นไปได้ยากขึ้นค่ะซึ่งถ้าถามว่ามนุษย์เอเชียเราเนี่ยมีวิวัฒนาการลดขนตามร่างกายลงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องย้อนกลับไปหาคำตอบว่าชาวเอเชียเริ่มใส่เสื้อกันหนาวกันตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าใครเกิดสนใจว่ามนุษย์เริ่มใส่เสื้อผ้ากันทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่นะเราก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะนอกจากนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะจะเห็นว่าไม่ใช่แค่ชาวเอเชียในปัจจุบันนะที่มีขนตามร่างกายน้อยอย่าลืมว่ายังมีชนพื้นเมืองของอเมริกาและชาวเอสกิโมเช่นกันซึ่งตามทฤษฎีแล้วก็น่าจะมาจากตอนที่พวกเขาอพยพย้ายถิ่นฐานจากเอเชียไปที่อีกซีกโลกหนึ่งในยุคน้ำแข็งค่ะอีกทฤษฎีที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศนะคะก็คือทฤษฎีที่ว่ามนุษย์เคยใช้ชีวิตเป็นสัตว์น้ำมาก่อนซึ่งอันนี้อ่านแล้วตลกมากเลยหรือว่าเราจะเคยเป็นเงือกกันนะถ้าใครอยากรู้ว่าตามความเป็นจริงแล้วเงือกจะหน้าตาเป็นยังไงก็อย่าลืมแวะไปดูคลิปที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะคือนักวิทยาศาสตร์บางคนเขาเชื่อกันจริงๆค่ะว่ามนุษย์เคยอาศัยอยู่ในน้ำนะช่วงใดช่วงหนึ่งของอดีตการนานมาแล้วซึ่งเราจะสังเกตเห็นกันนะคะว่าสัตว์น้ำจะไม่มีขนเลยหรือถ้ามีก็น้อยมากแบบสิงโตทะเลหรือว่าแมวน้ำไม่งั้นถ้าเราไปสยายผมสยายขนในน้ำเนี่ยมันก็มีแต่จะถ่วงน้ำหนักเราเปล่าๆดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าชาวเอเชียเราเคยมีวิวัฒนาการใกล้ๆกับสัตว์น้ำมาก่อนจึงทำให้มีการลดขนตามร่างกายลงไปค่ะทฤษฎีที่ 2 ความแตกต่างของโครโมโซม Yทฤษฎีนี้จะเกี่ยวข้องกับโครโมโซม Y นะคะจำได้หรือเปล่าว่าถ้าเป็นผู้หญิงจะมีโครโมโซม X 2 ตัวถ้าเป็นผู้ชายจะมีโครโมโซม X และก็ Y และอุณหภูมิที่หนาวเย็นเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้เช่นกันค่ะแต่บอกไว้ก่อนนะว่าทฤษฎีนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะคะสมมุติฐานของทฤษฎีนี้ก็มีอยู่ว่าโครโมโซม Y ของชาวเอเชียเราเนี่ยยังเป็นเหมือนตอนที่มนุษย์สมัยก่อนยังต้องเผชิญกับยุคน้ำแข็งและด้วยผลของยุคน้ำแข็งนี่เองที่ทำให้ชาวเอเชียเรามีเปลือกตาที่แคบกว่าชาวยุโรปหรือก็คือตาตีนั่นแหละเพื่อที่จะป้องกันแสงสะท้อนจากหิมะสีขาวที่มันจะสะท้อนเข้าตานอกจากนี้ร่างกายยังมีวิวัฒนาการให้เหงื่อออกน้อยลงด้วย
เพราะว่าการที่เหงื่อออกในช่วงยุคน้ำแข็งเนี่ยมันถึงกับตายเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้ามีน้ำมาเกาะที่ผิวมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งปกคลุมร่างกายแทนใช่ไหมล่ะดังนั้นมนุษย์ก็เลยมีวิวัฒนาการในการลดขนตามร่างกายลงตามมาด้วยค่ะทฤษฎีที่ 3 ระดับฮอร์โมนเพศชายอย่างที่รู้กันนะคะว่าฮอร์โมนเพศก็จะบ่งบอกลักษณะของแต่ละเพศยิ่งระดับฮอร์โมนเพศไหนสูงก็จะมีการแสดงออกเป็นลักษณะทางกายภาพของเพศนั้นสูงตามไปด้วยเช่นกันค่ะและเช่นเดียวกันฮอร์โมนเพศชายซึ่งรวมไปถึงเทสโทสเตอโรนก็เป็นฮอร์โมนหลักๆที่จะทำให้เกิดลักษณะต่างๆทางเพศชายนะคะแต่ในทางกลับกันถ้าฮอร์โมนเพศใดเพศหนึ่งต่ำลักษณะทางเพศของเพศนั้นก็จะต่ำลงไปด้วยกันค่ะแล้วเรามาพูดถึงฮอร์โมนเพศกันทำไมนะแน่นอนค่ะว่ามันเกี่ยวกับขนต่างๆตามร่างกายเพราะว่ายิ่งมีระดับฮอร์โมนเพศชายสูงเท่าไหร่ขนตามร่างกายเราก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นและไม่เพียงเท่านั้นค่ะฮอร์โมนเพศชายยังจะทำให้ขนบางส่วนที่มันควรจะเป็นขนบางๆธรรมดากลับยาวขึ้นและมีความเข้มขึ้นหนาขึ้นเหมือนกับผมหรือว่าขนรักแร้นั่นเองบางคนนี่ก็ไปถึงภาวะขนดกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับชายชาวเอเชียนะคะก็เชื่อกันว่าชายชาวเอเชียมีเอนไซม์ที่เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนไปเป็นดีไฮโดรเทสโทสเตอโรนน้อยกว่าชนชาติอื่นๆค่ะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นฮอร์โมนเพศชายชนิดหนึ่งซึ่งมีหน้าที่พัฒนาลักษณะทางเพศของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นขนหรือเสียงค่ะซึ่งเป็นสาเหตุให้ชายชาวเอเชียเนี่ยไม่ได้มีขนดกครึ้มเหมือนชาวฝรั่งหรือว่าชนชาติอื่นๆค่ะมาต่อกันที่ทฤษฎีสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นเรื่องการกลายพันธุ์ของยีน EDAR ซึ่งถ้าว่ากันตามทฤษฎีเนี่ยลักษณะต่างๆของชาวเอเชียอาจจะเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ของยีนตัวหนึ่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ค้นพบว่าในชาวเอเชียตะวันออกนั้นมีการกลายพันธุ์ของยีนที่เป็นตัวรับ ectodysplazin หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ectodysplazin receptor ซึ่งอันนี้มันจะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่จะถูกถอดรหัสโดยยีน EDAR ซึ่งทำหน้าที่สื่อสารระหว่างเซลล์ในการพัฒนาเซลล์ต่างๆอย่างเช่นเซลล์ผิวเป็นต้นค่ะสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกันก็คือประชากรในแอฟริกาและยุโรปเนี่ยมียีนตัวนี้เพียงเวอร์ชั่นเดียวตลอดมาในขณะที่ฝั่งเอเชียเรามีการเปลี่ยนแปลงของยีนตัวนี้ค่ะซึ่งเชื่อกันว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ 35,000 ปีก่อนในแถบประเทศจีนและส่งผลให้ชาวเอเชียมีขนตามร่างกายที่น้อยลงนั่นเองค่ะนอกจากทฤษฎีต่างๆเนี่ยเราก็อยากเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสักข้อ2ข้อที่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นเกี่ยวกับขนหรือผมกันด้วยนะคะรู้หรือเปล่าคะว่าผมของชาวเอเชียเราเนี่ยมีขนาดเส้นที่ใหญ่กว่าแล้วก็หนากว่าของฝรั่งผิวขาวคือผมของเราแต่ละเส้นเนี่ยมันไม่ได้เรียบไปเลยซะทีเดียวแต่ว่ามันจะมีชั้นผมอยู่อีกซึ่งในขณะที่ผมแต่ละเส้นของฝรั่งเนี่ยมีทั้งหมด5ชั้นพวกเราชาวเอเชียก็มีกันถึงเกือบ10ชั้นเลยทีเดียวนอกจากนี้การที่บอกว่าคนเอเชียเนี่ยมีขนตามตัวน้อยจริงๆแล้วมันรวมไปถึงผมบนหัวด้วยเมื่อเทียบเป็นจำนวนเส้นผมต่อตารางเซนติเมตรเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆแล้วชาวเอเชียเราถึงแม้ผมจะเส้นใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่ามันมีจำนวนน้อยกว่าค่ะแต่ว่าผมเราหนากว่าฝรั่งมันก็เลยทำให้เราดูมีผมเยอะกว่านั่นเองค่ะถึงแม้ว่าจะมีทฤษฎีออกมาหลากหลายมากมายให้เรามาคบคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆของขนจนทุกวันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ยังหาสาเหตุแบบฟันธงไม่ได้อยู่ดีว่าทำไมชาวเอเชียถึงได้มีขนน้อยกว่าชนชาติสีผิวอื่นๆถ้าใครคิดว่าเป็นทฤษฎีไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหรือว่าถ้าใครไปเจอทฤษฎีอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่านี้ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ